สวัสดีครับพบกับผมสอสิงห์โมดิฟายนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับว่าทำงานเป็นอย่างไรนะครับมีหน้าที่อย่างไรนะครับอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เครื่องทำน้ำอุ่นที่ผมนำมานะครับสาธิตก็คือตรงนี้นะครับเป็นของ Panasonic นะครับมีปุ่มคอนโทรลตรงนี้เป็นปุ่ม on off นะครับเป็นตัว on off นะครับสวิตช์ตัวนี้ก็เป็นตัวเร่งนะครับเนี่ยเร่งทำความร้อนของน้ำนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับปรับอุณหภูมินั่นเองนี่ครับคือรุ่นนี้แต่โดยมากนะครับหลักการของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมีหลักการเดียวกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหลักการเดียวกันหมดเลยนะครับแต่จะต่างกันตรงที่บางรุ่นก็อาจจะมีระบบคอนโทรลนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับวิธีการเช็คการทำงานเบื้องต้นนะครับเวลามันมีปัญหาหรือว่าเครื่องมันไม่ทำงานหรือไม่ร้อนน่ะเราสามารถเช็คเบื้องต้นได้ประมาณนี้นะครับผมไปดูกันเลยครับผมนี่เปิดดูข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับผมอันนี้ผมจะไล่นะครับแนะนำอุปกรณ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับนี่ทางด้านอุปกรณ์ไฟฟ้าเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นเบรกเกอร์นะครับเนี่ยนี่นะครับข้างในจะเป็นเบรกเกอร์นะครับนี่บางรุ่นก็จะเป็นรุ่นกันดูดนะครับตรงนี้มีไฟอยู่นะครับเนี่ยนี่เห็นไหมไฟติดอยู่นะครับเนี่ยใช้ความได้ไฟมีไฟนะครับแต่ผมออฟลงแล้วครับเอาเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับก่อนที่ว่านี่นะครับเพื่อความปลอดภัยในการอธิบายนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้นะครับด้านล่างตัวส่วนตรงนี้เนี่ยนะตรงนี้ก็จะเป็นชุดน้ำเข้านะครับเนี่ยการต่อเครื่องทำน้ำอุ่นก็ต้องต่อนะครับน้ำทางน้ำนี่ให้ถูกต้องเลยนะครับเราจะเอาน้ำมาเข้าฝั่งออกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้การทำงานผิดเพี้ยนไปนะครับผมนี่น้ำเข้านะครับตรงนี้นี่น้ำออกนะครับท่อน้ำออกโอเคนะครับผมนี่ถ้าไล่เข้ามานะครับตรงนี้มันก็จะเป็นตัวสีดำๆตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยสีดำๆตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับเป็นสวิตช์เช็คการไหลของน้ำนะครับผมเครื่องทำน้ำอุ่นจำเป็นมากถ้าไม่มีตัวนี้นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นทำงานไปไม่มีถ้าไม่มีตัวนี้นะครับเป็นตัวเช็คว่าไม่มีน้ำนะครับทำให้หม้อต้มอาจจะไหม้ได้นะครับเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับผมอาจจะเกิดการช็อตนะครับเพราะว่าถ้าฮีเตอร์ทำงานโดยไม่มีน้ำนั่นเองตัวนี้สำคัญเลยนะครับผมเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เป็นลิมิตสวิตช์นะครับลิมิตสวิตช์ก็จะมี2ขาเท่านั้นเองนะครับเนี่ยตัวหมุนมันนะครับเปิดปิดก็เป็นสวิตช์ธรรมดานะครับก็ออกแบบมาให้ใช้ในงานที่เหมาะสมเท่านั้นเองนะเป็นเหมือนสวิตช์ทั่วไปนะครับผมเรียกว่าลิมิตสวิตช์นะครับผมตัวนี้โอเคนะครับผมนี่แล้วก็ไล่อุปกรณ์หลักอีกตัวนะครับที่สำคัญเลยนะครับนี่ตัวหลักเลยเห็นครับตัวนี้คือหม้อต้มนั่นเองนะครับนี่คือหม้อต้มนะรุ่นนี้ 3,500 วัตต์นะครับหม้อต้มนี่นะครับบางรุ่นรุ่นนี้ก็จะเป็นหม้อทองแดงนะครับเห็นเป็นทองแดงเลยนะครับส่วนรุ่นนี้ด้านในนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นทองแดงเป็นหม้อทองแดงหรือเปล่าแล้วมีพลาสติกหุ้มนะครับเนี่ยนะเป็นแต่ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับเนี่ยโอเคนะครับผมนี่คือหม้อต้มนะครับข้างในจะมีฮีเตอร์นะครับผมเนี่ยตรงนี้คือขั้วฮีเตอร์นะครับเนี่ยตรงนี้คือฮีเตอร์นะครับตัวทำความร้อนนั่นเองนะครับผมเวลาจ่ายไฟเข้ามาเนี่ยฮีเตอร์จะทำความร้อนนะครับให้น้ำไหลผ่านตรงหม้อต้มตรงนี้นะครับนี่นะโอเคนะครับผมส่วนด้านบนหม้อต้มนะครับตรงนี้เป็นสายฮีเตอร์นะครับในขั้วฮีเตอร์นะฮะข้างในก็เป็นฮีเตอร์เหมือนกันนะครับเนี่ย2ขั้วนะครับฮีเตอร์เป็น2ขั้วนะครับเนี่ยตรงนี้กับข้างในนั่นด้วยนะครับผมโอเคนะครับส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีปัญหาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยสังเกตนะครับดูนะครับไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าเทอร์โมคัพเปิลเทอร์โมสตัตหรือว่าไบเมนทอนนะครับบางคนก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะเรียกว่าเทอร์โมสตัตนะครับผมเนี่ยแต่มีปุ่มรีเซ็ตนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นของใครรุ่นใหม่นะครับสมัยนี้นะครับรุ่นใหม่ๆมันจะมีปุ่มรีเซ็ตแล้วนะครับเวลาเครื่องมาทำงานผิดปกติหรือว่าร้อนจัดหรือร้อนผิดปกติเงี้ยมันจะตัวนี้มันจะตัดการทำงานนะครับผมนี่นะแล้วจะมีปุ่มรีเซ็ตนะครับถ้าเรามันไม่ทำงานลองเช็คตรงนี้ดูก่อนนะครับเนี่ยกดลงเท่านั้นเองนะกดรีเซ็ตนะครับผมถ้ามันตัดนะนี่นะครับกดปุ่มรีเซ็ตมันก็จะทำงานได้นะครับแต่บางรุ่นเก่าๆนะครับมันจะไม่มีตัวนี้นะครับขาดแล้วขาดเลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผมโอเคนะครับตัวนี้คือเทอร์โมสตัตไบเมนทอนนะครับผมโอเค
นี่นะประมาณนี้นะครับผมลองไล่ลงมาอีกนะครับไล่ลงมาตรงนี้เป็นแผงวงจรแผงควบคุมมันนั่นเองนะครับเนี่ยมีไฟ LED สีเขียวสถานะโชว์สถานะการทำงานนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นชุดควบคุมมันเองนะครับนี่เป็นแผงควบคุมอุณหภูมินะครับเวลาเราหมุนเนี่ยนะครับควบคุมการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมนี่ส่วนตรงนี้นะครับนี่อันนี้เป็นที่มียื่นออกมานี่ก็เป็นปุ่มหมุนก็คือตัวเร่งนะครับปรับเร่งความอุณหภูมิของน้ำนั่นเองครับเนี่ยเร่งความร้อนว่าจะให้เวลาเราอาบน้ำนะครับเร่งแค่ไหนนะครับผมนี่นะครับแล้วก็อุปกรณ์อีกตัวนึงครับหลักๆเลยนะครับตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับตัวสีดำๆนะครับมี3ขาออกมานะครับ1 2แล้วก็3นี่นะครับนี่นะตัวนี้เขาเรียกว่าตัวไทแอกนะครับนี่นะครับไทแอกนะครับเป็นทำหน้าที่นะครับเป็นสวิตช์นะครับสวิตช์ทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับต่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับหม้อต้มนะครับซึ่งไทแอกเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือว่าคุณสมบัติของมันก็คือว่ามันสามารถจ่ายไฟกระแสสูงๆนะครับอย่างเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับกินกระแสมากนะครับผมตรงนี้มันจะทำหน้าที่การตัดต่อได้ดีนะครับผมไทแอกนะครับจะมี3ขานะครับไทแอกก็จะมีขาตรงเนี้ยสังเกตที่เทอร์มินอลหรือว่าหางปลาตัวเล็กๆนี่นะครับเนี่ยมันจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับนี่สังเกตนะครับหางปลามันจะเล็กกว่านะครับเนี่ยตัวเล็กกว่าสายเล็กกว่านี่คือสายคอนโทรลเขาเรียกว่าขาเกตนะครับผมเนี่ยนี่ขาเกตนะครับมันจะมี3ขานะครับขาเกตขา A1 แล้วก็ขา A2 นะครับผมโอเคนะครับเป็นตัวจ่ายไฟให้กับหม้อต้มนั่นเองนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้นะครับมี2ขั้ว2ขาออกมาแล้วแต่มีสายเข้านะครับตรงนี้ก็คือเทอร์โมสตัตเหมือนกันนะครับนี่นะเป็นเทอร์โมสตัตนะครับผมนี่ตัวเช็คอุณหภูมินะครับเวลาเราอาบน้ำนะครับปรับเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวเช็คอุณหภูมิสมมติว่าเราปรับไปครึ่งหนึ่งนะครับเวลาอุณหภูมิมันถึงปุ๊บมันก็จะตัดก่อนนะกันไม่ให้ร้อนจัดนะครับเนี่ยตัวควบคุมอุณหภูมิด้วยอย่างนี้นะครับเวลาทำให้ไม่ป้องกันไม่ให้อุณหภูมิมันร้อนเกินนะครับเวลาเราอาบน้ำจะได้อุณหภูมิที่พอดีก็คือตัวนี้นะครับนี่เทอร์โมสตัตนั่นเองตรงนี้นะครับผมนี่ตัดต่อการทำงานด้วยนะครับนี่อุปกรณ์หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่นะครับไล่วงจรการทำงานนะครับผมไล่วงจรการทำงานนี่นะครับถ้าจากเบรกเกอร์นะครับนี่เบรกเกอร์ตรงนี้นะครับจะมีไฟเข้าข้างบนเป็นไฟเข้านะสีดำกับสีขาวเนี่ยไฟเข้านะครับผมดูนะไฟเข้าฝั่งนี้ก็ไฟสีดำสายสีดำกับสีขาวเหมือนกันนะครับเนี่ยสายสีดำนะครับเนี่ยสายสีดำตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยออกจากตูดเบรกเกอร์มาเลยนี่นะครับสายสีดำตรงนี้นะครับจะไปเข้าสวิตช์นี่จะไปเข้าลิมิตสวิตช์นะครับเนี่ยนะอันนี้จากตูดเบรกเกอร์มานะครับเนี่ยเห็นไหมครับตรงโน้นนะเนี่ยสายสีดำนะครับไล่มานะครับนี่มาเข้าลิมิตสวิตช์นะครับผมเมื่อเราเปิดเครื่องนะครับนี่เปิดสวิตช์หมุนสวิตช์นะครับมันก็จะออกจากลิมิตสวิตช์เป็นสายสีส้มนะครับสังเกตนี่นะสายสีส้มนะครับสายสีส้มปุ๊บเนี่ยไล่ไปนะครับนี่นะครับสายสีส้มจะไปเข้ากับเทอร์โมคัพเปิลตัวนี้นะครับหรือว่าแผ่นไบเมนทอนที่มีปุ่มรีเซ็ตนั่นเองเห็นไหมครับเนี่ยเป็นตัวควบคุมป้องกันเหมือนกันนะครับเนี่ยสายสีส้มนะครับผมออกจากตัวสีส้มออกจากตัวเทอร์โมสตัตหรือว่าไบเมนทอนตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับเป็นสายสีแดงเห็นไหมครับสายสีแดงปุ๊บเนี่ยสายใหญ่เนี่ยครับเนี่ยไปเข้ากับฮีเตอร์นะครับเห็นไหมสายสีแดงเข้าฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์ก็จะมี2ขั้วนะครับนี่นะเข้าไปในฮีเตอร์นะครับก็จะออกจากฮีเตอร์สังเกตฮีเตอร์ข้างในนะขาข้างในเนี่ยเห็นไหมนี่นะครับออกจากฮีเตอร์เป็นสายสีเหลืองนะครับสีเหลืองเส้นใหญ่ๆนะครับนี่นะไล่มาเลยนะครับไล่มาเลยสายสีเหลืองเส้นใหญ่ๆนะครับสายสีเหลืองเส้นใหญ่ๆก็มาเข้าตรงไหนเอ่ยนี่สายสีเหลืองเส้นใหญ่ๆนะครับเนี่ยมาเข้าไอตัวเทอร์โมคัพเปิลเทอร์โมสตัตนะครับเนี่ยมาเข้ากับเทอร์โมสตัตนะครับออกจากเทอร์โมสตัตนะครับมาเข้าขา A1 ของนะครับไทแอกนั่นเองนะครับนี่นะนี่มาเข้าตรงเทอร์โมไอตัวไทแอกนะครับนี่
แต่ตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับถ้าเราจ่ายไฟปรับไฟเลี้ยงให้กับขาเกจตรงนี้นะครับไทยก็จะทำงานนะครับตรงนี้สายสีแดงกับสีขาวจะต่อถึงกันนะครับมันเป็นทำหน้าที่เหมือนสวิตช์นะครับไฟต่อถึงกันออกจากตรงนี้ผ่านสายสีขาวนะครับออกจากสายสีขาวตรงนี้สังเกตนะครับนี่ก็ไปเข้านี่ตูดเบรกเกอร์เลยนะครับไปเข้าสายนิวตันนั่นเองนะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับโอเคนะครับนี่แหละการทำงานตรงนี้เท่านั้นเองนะครับผมเหมือนกันหมดนะครับถ้ามันไม่ทำงานเราก็ไล่ตามนี้เลยนะครับสมมุติว่าเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงานเนี่ยเราก็ไล่เช็คไปทีละตัวเลยนะครับไล่เช็คไปทีละตัวว่ามันเกิดจากจุดไหนมันไปติดตรงจุดไหนนะครับสวิตช์เป็นสวิตช์ที่ลิมิตสวิตช์หรือเปล่านะครับเช็คสวิตช์ถ้ามันสวิตช์ไม่เสียนะไล่ไปเลยทีละตัวไล่ออกจากสายสีส้มไปเข้าตรงไหนนี่ก็ไปเข้าไอตัวเทอร์โมสตาร์ทเทอร์โมคัพเปิลหรือว่าไบเมนทอนนะครับผมตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรนะตัวนี้ที่มีปุ่มรีเซ็ตครับเทอร์โมสตาร์ทนะครับผมนี่นะโอเคนะครับถ้าตรงนี้วิธีการเช็คก็ง่ายๆเลยนะครับใช้มิเตอร์นะครับผมวัดเลยนะครับผมถ้ามันขาดก็คือไม่ขึ้นนั่นเองตรงนี้ไม่มีความต้านทานเลยนะก็เป็นวัดขึ้นเป็น0 โอห์มเลยตรงนี้นะครับเนี่ยนี่นะครับนี่ถ้าตรงนี้ไม่ขาดถ้าตรงนี้ไม่ขาดก็เช็คไปไล่ไปเลยนะครับเนี่ยสายสีแดงไปเข้าฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์ก็วัดเลยนะครับนี่ออกจากฮีตเตอร์ก็ออกสายสีเหลืองนี้นะครับใช้มิเตอร์วัดนะครับฮีตเตอร์นี่ของหม้อต้มเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยไม่น่าจะเกิน30 โอห์มนะครับโดยประมาณนะครับคิดว่านะครับผมเนี่ยนะครับนี่นะต้องมีความต้านทานขึ้นนะครับผมโอเคนะครับประมาณ 10-30 โอห์มครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่วัตต์มันนะครับผมนี่นะครับออกจากฮีตเตอร์ถ้าขาดก็คือขาดเลยนะเนี่ยวัดแล้วไม่ขึ้นคือขาดนะครับฮีตเตอร์หม้อต้มเสียเลยนะครับผมโอเคแล้วเราก็ไล่จากสายสีขาวมาสีเหลืองนะครับนี่ออกสีเหลืองมาแล้วออกสายสีเหลืองนะครับออกจากสายสีเหลืองมาเข้าเทอร์โมคัพเปิลเทอร์โมสตาร์ทนะครับผมเห็นไหมเทอร์โมสตาร์ทมันจะมีนะครับฐานตรงนี้มันจะต่อเข้ากับไอ้ท่อตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นตัวเช็คอุณหภูมิด้วยเห็นนะครับเนี่ยนี่นะครับเทอร์โมสตาร์ทนะครับนี่มาเข้าตรงนี้เทอร์โมสตาร์ทนะครับพอออกจากเทอร์โมสตาร์ทนะครับก็ไปเข้าขา A1 ของไทแอกนะครับนี่นะครับตัวเทอร์โมสตาร์ทก็เช็คง่ายๆเหมือนกันนะครับผมใช้มิเตอร์เช็คเลยนะครับวัดโอห์มตั้งย่านโอห์มแล้วก็เช็คเลยนะครับถ้าขาดก็เสียก็คือไม่ขึ้นเลยนะตัวเทอร์โมสตาร์ทนะครับผมก็ตรงนี้นะครับเมื่อไล่มาถึงตรงนี้ก็นี่นะครับทีนี้ไอตัวไทแอกนะครับผมตัวไทแอกเนี่ยถ้าเราวัดนะครับผมต้องถอดสายก่อนนะครับเมื่อเราวัดเนี่ยขาระหว่าง A1 กับ A2 เนี่ยมันต้องไม่ขึ้นนะครับผมก็คือถ้าขึ้นแสดงว่ามันช็อตนะครับก็คือเสียนั่นเองนะครับผมนี่ต้องไม่ขึ้นนะครับถ้ามีไฟจ่ายมันถึงจะต่อนะครับตรงนี้นะครับไอตัวไทแอกนะครับถ้าเราวัดโอห์มถ้าถอดสายให้หมดเลยนะครับวัดโอห์มนะครับผมมันจะมีความต้านทานขาหนึ่งนะระหว่างขาเกจนะครับวัดระหว่างขาเกจกับขา A1 นะครับมันจะมีความต้านทานประมาณ50 โอห์มนะครับผมขึ้นแค่คู่เดียวเท่านั้นเองนะครับผมมีความต้านทานประมาณ50 โอห์มนะครับตรงนี้นะครับขาเกจกับขา A1 นะครับผมโอเคนะครับเมื่อเราวัดเช็คประมาณนี้แล้วนะครับก็จะเป็นชุดคอนโทรลละนะครับผม2 เกจนะครับไอแผงควบคุมแผงคอนโทรลตรงนี้นะครับเราก็ดูว่ามันมีสิ่งผิดปกติมีรอยไหม้นะครับมีรอยไหม้มีรอยช็อตหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่มีรอยช็อตก็อาจจะไล่เช็คอุปกรณ์พวกนี้ครับมีไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับพวก R พวกนี้เป็นตัวควบคุมนะครับผมอีก C นะครับมีไม่กี่ตัวนะครับก็ลองไล่เช็คดูนะครับผมตรงนี้นะโอเคนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็สำคัญนะครับตัวเนี้ยตัวนี้เป็นตัวเช็คการไหลของน้ำนะครับเป็นสวิตช์นั่นเองโฟร์สวิตช์หรือไม่ก็บางทีเขาก็เรียกว่าลีดสวิตช์เช็คการไหลของน้ำนะครับแล้วแต่ชนิดของมันนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้คร่าวๆนะครับผมวิธีการไล่เช็คเบื้องต้นนะครับหลักการของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับไล่ไปทีละตัวทีละจุดนะครับผมก็ตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการรับชมนะครับใครมีข้อสงสัยยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามสองสิงห์โมดิฟายนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม